สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาอ่านมังงะ One Piece ตอนที่ 1095 ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มีชื่อตอนว่าโลกที่ตายเสียยังดีกว่าอยู่ซึ่งเนื้อหาที่เราได้มาในวันนี้นะผมก็เป็นเนื้อหาจากเว็บไซต์มังงะพัสนะครับผมซึ่งทุกท่านก็สามารถเข้าไปดูพร้อมกับดูช่องของเราไปด้วยนะผมจะได้เข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นต่อจากตอนที่แล้วนะผมหลังจากที่เซตเทิลนั้นได้กางวงเวทขึ้นไปอยู่บนเกาะเอ็กเฮดเพื่อเผชิญหน้ากับพวกกลุ่มหมวกฟางส่วนพวกทหารเรือนั้นก็ได้รับคำสั่งให้ถอยห่างออกไปเซตเทิลแห่ง5ผู้เฒ่าขึ้นมาบนเกาะแล้วทหารเรือทั้งหมดยกเว้นพลเรือโทกับพลเรือตรีให้ออกห่างจากบริเวณใจกลางเกาะทันทีอย่าได้บังอาจมองร่างของท่านเป็นอันขาดซึ่งพวกทหารเรือลูกกระจอกนะครับพวกเขานี่ต่างก็พากันวิ่งหนีแตกตื่นออกมาขึ้นเกาะมาตั้งแต่เมื่อไรแล้วมาได้ไงเนี่ยฉันเคยเห็นหน้าท่านแค่ในรูปเองแสงเหมือนสายฟ้าแลบนั่นมันอะไรนะปกติแค่เผ่ามังกรฟ้าคนเดียวก็มีอำนาจขนาดสั่งพลเรือเอกให้เคลื่อนไหวได้แล้วแท้ๆแต่คราวนี้คนที่อยู่บนจุดสูงสุดของเหล่าถวยเทพพวกนั้นถึงกับลงมาจากเมลี่จัวมาที่นี่ด้วยตัวเองเลยเหรอแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดไปในฝั่งของเซตเทิลซึ่งในตอนนี้นะครับก็จะมีเอฟเฟกต์สายฟ้าสีดำหยาบๆปะปนออกมาด้วยซึ่งในตอนนี้นะครับบอนนี่เธอนั้นก็ยังคงเอาดาบเสียบลงไปที่อกของเซตเทิลบอนนี่ทำอะไรของเธอน่ะส่วนพวกทหารเรือเมื่อเห็นว่าเซตเทิลนั้นถูกแทงพวกเขานั้นต่างก็พากันตกใจเซตเทิล5ผู้เฒ่าโดนแทงแล้วนั่นคือบุคคลสำคัญผู้ปกครองโลกนี้เชียวนะทุกคนเตรียมอาวุธส่วนท่านเวกาพังเขานั้นก็มีท่าทีตกใจบอนนี่ส่วนท่านบอนนี่เธอนั้นก็ได้ร้องไห้ออกมาแล้วในขณะเดียวกันเซตเทิลที่มีดวงตาเปล่งแสงเขานั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาอย่าตื่นตูมไปเจ้าพวกมดปวกถ้าฉันกลัวจะโดนแทงจริงๆฉันก็หลบเองได้อยู่แล้วซึ่งเมื่อพูดจบก็เหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นพุ่งเข้าไปกระแทกบอนนี่จนลอยปลิวกระเด็นออกไปแล้วจากนั้นในทันทีเซตเทิลนั้นก็ได้คว้ามือไปจับบอนนี่เอาไว้เมื่อซันจิเห็นอย่างนั้นเขานั้นก็คิดที่จะเข้าไปช่วยบอนนี่จังแต่ทว่าทันในนั้นเองซันจินั้นก็ได้ถูกซัดลอยปลิวกระเด็นออกมาด้วยอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นเช่นกันซันจิแล้วจากนั้นแซตเทิลเขานั้นก็ได้ดึงดาบของบอนนี่ออกซึ่งทันทีที่ดึงดาบออกบาดแผลของแซตเทิลนั้นมันก็ค่อยๆหายไปซึ่งเมื่อแฟรงกี้เห็นอย่างนั้นเขานั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเลือดหายไปแล้วส่วนท่านซันจินะครับเขานั้นก็ได้รับบาดเจ็บเลือดกบปากจากการถูกแซตเทิลนั้นซัดจนลอยปลิวกระเด็นออกมาแบบงงๆว่ามันคืออะไรกันแน่ส่วนพวกทหารเรือพวกเขานั้นก็รีบวิ่งเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปช่วยแซตเทิลตอนนี้แหละรีบจับพวกเวกาพังไว้แล้วแต่แซตเทิลนั้นก็ได้พูดห้ามเอาไว้ก่อนหยุดก่อนเจ้าพวกโง่ต่อให้ไม่รีบจับพวกมันก็ไม่มีทางหนีอยู่แล้วล้อมเอาไว้แบบนั้นแหละแล้วแซตเทิลก็ได้หันไปพูดกับคิสรุว่าไงไอ้สมเป็นเจ้าเลยนะคิสรุซึ่งในตอนนี้นะครับคิสรุนั้นเขานั้นก็ได้รับบาดเจ็บหนักจนไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ขอโทษจริงๆครับไม่มีอะไรแก้ตัวเลยแล้วก็ผมน่าจะขยับตัวไม่ได้ไปสักพักเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นเซตเทิลนั้นก็ได้ตอบกลับไปแต่ก็พอเข้าใจเหตุผลน่ะนะส่วนท่านลูฟี่นะครับในตอนนี้นั้นเขานั้นก็หมดสภาพไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้หลังจากใช้ร่างเกียร์5ไปแล้วเซตเทิลนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาเอาล่ะเซตเทิลนั้นก็ตั้งใจที่จะเหยียบลงไปที่ลูฟี่ซึ่งที่ขาของเซตเทิลนั้นก็จะมีกรงเล็บแหลมๆเหมือนกับแมงมุมแต่ทว่าทันใดนั้นเองแฟรงกี้นั้นก็ได้ใช้หมัดสตองไรท์ยืดแขนไปชกลูฟี่จนลอยปลิวกระเด็นออกไปเพื่อที่จะหลบการโจมตีของเซตเทิลเมื่อเซตเทิลเห็นอย่างนั้นเขาก็เลยพูดขึ้นอย่างนี้นี่เองเป็นกลุ่มโจรสลัดที่เน้นเล่นเป็นทีมสินะส่วนด้านแฟรงกี้เขานั้นก็ได้ยืดแขนไปจับตัวลูฟี่เอาไว้แล้วแฟรงกี้นั้นก็พูดสวนกลับไปขนาดผู้นำตัวท็อปของโลกก็ยังอยากได้หัวกัปตันเราเลยเหรอเนี่ย แล้วแซตเทิลนั้นก็ได้พูดต่อหมวกฟางลูฟี่จิวเวลรี่บอนนี่การที่พวกเจ้าโผล่มาร่วมศึกครั้งนี้นับว่าอยู่นอกเหนือการคาดการณ์ก็จริงแต่บัดนี้พวกเจ้าก็ติดอยู่ในเกาะอันสิ้นหวังที่ล้อมรอบด้วยกองทัพเรือเต็มอัตราศึกหากโชคชะตายังจะช่วยให้เจ้าหนีไปได้อีกฉันก็อยากเห็นวินาทีนั้นอยู่กับตาเหมือนกันแล้วเซตเทิลนั้นก็ได้หันไปพูดกับเวกาพังเฮ้ยเวกาพังเรื่องการทรยศของเจ้านับว่าน่าเสียดายนักที่ผ่านมาเจ้าสร้างคุณูปการให้กับกองทัพเรือไว้อย่างมากมายต้องขอบใจจริงๆใครจะตายก่อนดีล่ะช่วยบอกลำดับที่จะทำให้พวกเจ้าเจ็บปวดที่สุดมาทีเพราะฉันอยากให้พวกเจ้าตายไปพร้อมกับความเสียใจที่บังอาจตั้งตนเป็นปฏิปักษ์กับรัฐบาลโลกนี่ล่ะ
แล้วจากนั้นเซปเทิลก็ได้ออกแรงบีบมือข้างที่จับบอนนี่เอาไว้จนทำให้บอนนี่นั้นร้องลั่นออกมาส่วนเซปเทิลนั้นก็ยังคงพูดต่อมนุษย์นี่ทำไมยิ่งห้ามก็ยิ่งอยากจะฝ่าฝืนกันนักนะส่วนทางด้านซันจิเมื่อเห็นบอนนี่ร้องออกมาอย่างนั้นเขานั้นก็มีท่าทีเป็นห่วงเดี๋ยวสิหยุดนะเฮ้ยมีใครขยับได้หรือเปล่าแฟรงกี้นั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาไม่ได้เลยมันถูกอะไรกดเอาไว้ก็ไม่รู้ส่วนเวกาพังนั้นก็ได้พูดขึ้นถ้าไม่ใช่พลังวิทยาศาสตร์ก็คงเป็นพลังของผลปีศาจแน่บอนนี่จะแย่แล้วส่วนทางด้านบอนนี่เธอนั้นก็พยายามที่จะพูดกับเซปเทิลแกฆ่าพ่อฉันเซปเทิลเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นเซปเทิลนั้นก็เลยพูดสวนกลับไปคุมะหรือเจ้านั่นน่ะเป็นชนชั้นทาสตั้งแต่กำเนิดเพราะมันคือผู้สืบสายเลือดที่เหลือรอดจากเผ่าพันธุ์หนึ่งที่เคยก่อบาปมหันต์ต่อโลกนี้ก่อนที่ทั้งเผ่าจะล่มสลายไปเผ่าบัคคาเนียไงล่ะซึ่งเมื่อเวกาพังได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากแล้วจากนั้นบอนนี่ก็นึกถึงคำพูดของคุมะผู้เป็นพ่อบอนนี่ตั้งแต่สมัยเด็กพ่อน่ะอยากเป็นฮีโร่ที่คอยช่วยเหลือผู้คนที่ไร้อิสระและต้องทนทุกข์ทรมานมาตลอดเหมือนกับนักรบผู้ปลดปล่อยนิกะไงล่ะส่วนในตอนนี้นะครับเซตเทิลเขานั้นก็ได้ยกร่างบอนนี่นั้นลอยขึ้นไปแล้วบอกให้พวกทหารเรือเล็งมาที่หัวของบอนนี่ซะทหารเรือทุกนายเล็งที่หัวมันซะซึ่งพวกทหารเรือนั้นก็ตอบรับคำสั่งของเซตเทิลส่วนทางด้านบอนนี่นั้นก็นึกถึงคำพูดของคุมะผู้เป็นพ่อในตอนที่เธอนั้นเต้นตามจังหวะเสียงกลองที่ดังตึกตักตึกตักเหมือนกับเสียงหัวใจเต้นของนิกะส่วนทางด้านซันจิเมื่อเห็นบอนนี่ถูกทำอย่างนั้นเขานั้นก็ร้องตะโกนออกมาบอนนี่จังอย่านะพวกแกส่วนเวกาพังนั้นก็ได้พูดขึ้นพอสักทีเถอะเธอยังเด็กอยู่เลยนะส่วนทางด้านบอนนี่เธอนั้นก็แน่นิ่งไปพร้อมกับยังนึกถึงคำพูดของคุมะเขาจะมาช่วยให้หนูเป็นอิสระด้วยหรอแน่นอนอยู่แล้วจากนั้นภาพก็ได้ย้อนกลับเมื่อ47ปีก่อนเซาบรูอาณาจักรซอเบในวันที่คุมะนั้นเกิดและลืมตาดูโลกอูแวเป็นเด็กผู้ชายตัวเบิ่มเลยยินดีด้วยนะในที่สุดก็คลอดออกมาสักทีนะคุมะซึ่งพ่อกับแม่ของคุมะต่างก็พากันดีใจที่คุมะนั้นคลอดออกมาส่วนพ่อของคุมะนั้นก็ได้เข้ามาพูดกับคุณหมอคุณหมอครับซึ่งคุณหมอนั้นก็ยกมือขึ้นมาเหมือนกับบอกว่าไม่ต้องพูดเรื่องผลตรวจเลือดสินะวางใจได้ฉันไม่บอกใครหรอกแล้วหลังจากนั้นพ่อของคุมะก็ได้อุ้มคุมะนั้นหยอกเล่นเป็นเด็กที่แข็งแรงดีจริงๆนั่นนี่แต่ถ้าว่าหลังจากนั้นคุณหมอนั้นก็วิ่งหน้าตาตื่นมาขอโทษจริงๆครับรีบหนีไปแล้วมีคนของรัฐบาลโลกมาที่โรงพยาบาลขอโทษฉันขอโทษจริงๆซึ่งพวกคนของรัฐบาลโลกมาเพื่อที่จะจับตัวคนที่มีสายเลือดของเผ่าบัคคาเนียซึ่งพ่อของคุมะนั้นก็ยอมให้ถูกจับตัวแต่เขานั้นก็พยายามที่จะขอร้องพวกรัฐบาลโลกคนที่มีสายเลือดเผ่าบัคคาเนียคือผมเองภรรยาผมเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาแล้วก็โปรดละเว้นลูกผมด้วยเถอะขอร้องละพวกรัฐบาลโลกนั้นก็ไม่ยอมฟังเข้ามาทำร้ายพ่อของคุมะจนได้รับบาดเจ็บแล้วจับตัวพวกเขาทั้ง3คนพ่อแม่ลูกเพื่อจับตัวกลับไปเป็นทาสให้เผ่ามังกรฟ้าซึ่งแม่ของคุมะนั้นก็ได้เข้ามาโอบกอดคุมะไว้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรซึ่งหลังจากที่ถูกจับตัวไปเป็นทาสของเผ่ามังกรฟ้าคุมะที่ยังเป็นเด็กมากๆเขานั้นก็ได้ถูกใช้แบกหามสารพัดซึ่งพวกเผ่ามังกรฟ้านี่ก็ได้เอาทาสนั้นไปโอ้อวดกันนี่ทาสเผ่าบัคคาเนียเชียวนะดูสิอายุแค่นี้แต่แรงเยอะขนาดนี้แน่แล้วหลังจากนั้นคุมะก็ได้ถูกชาวมังกรฟ้านั้นเฆี่ยนตีทำไมถึงเชื่องช้านักฮะโอ้ยเจ็บขอโทษครับซึ่งคุมะนั้นก็ได้ร้องไห้ออกมาแง่เมื่อได้ยินคุมะร้องไห้อย่างนั้นมันก็ยิ่งทำให้ชาวมังกรฟ้านั้นโมโหหยุดร้องสิวะอยากตายหรือไงแล้วหลังจากนั้นคุมะก็ได้มาเจอกับพ่อที่ถูกจับมาเป็นทาสเหมือนกันซึ่งพวกเขานั้นเข้ามาทักทายกันว่าไงคุมะสบายดีหรือเปล่าซึ่งคุมะนั้นก็ได้ตอบพ่อกลับไปคุณพ่อฮะเผอิญผมได้เจ้านายที่ใจดีน่ะผมนี่โชคดีสุดๆเลยฮะแล้วคุมะกับพ่อก็ได้มานั่งคุยกันซึ่งพ่อของเขาได้บอกกับคุมะแม่เขาตายแล้วนะตอนนี้น่าจะอยู่บนสวรรค์แล้วแบบนั้นยังดีกว่าอยู่บนโลกนี้เยอะเลยเนาะในขณะที่พูดไปพ่อของคุมะนั้นก็ได้ร้องไห้ออกมาส่วนคุมะเมื่อได้ยินพ่อบอกอย่างนั้นเขานั้นก็ได้ร้องไห้โฮออกมายกใหญ่ส่วนพ่อของเขาก็ได้บอกกับคุมะนี่คุมะลูกน่ะแข็งแกร่งมากลูกต้องอดทนแล้วมีชีวิตรอดไปให้ได้นะทำไมล่ะผมตายเสียยังจะดีกว่าเพราะนักรบนิกะผู้ปลดปล่อยจะปรากฏขึ้นในสักวันไงล่ะแล้วเขาจะต้องมาช่วยลูกแน่นอนใครหรอแล้วพ่อของคุมะก็ได้เล่าเรื่องราวของนิกะให้กับคุมะฟังเทพพระอาทิตย์นิกะนั่นคือชื่อของนักรบในตำนานที่เล่าขานกันมาจากรุ่นสู่รุ่นในตระกูลของพวกเราเผ่าบัคคาเนียน่ะ
สักวันหนึ่งเขาจะต้องมาช่วยพาลูกออกไปสู่ทะเลแห่งอิสระภายใต้ดวงตะวันแน่นิกะเป็นเทพที่มักจะหัวเราะอยู่เสมอเขาจะใช้จังหวะเพลงแบบนี้ทำให้ผู้คนหัวเราะไปด้วยแล้วพ่อของคุมะก็ออกจังหวะเต้นตามจังหวะเสียงแต่ทว่าทันใดนั้นเองจู่ๆพ่อของคุมะนั้นก็ได้ถูกชาวมังกรฟ้านั้นยิงเข้าใส่แล้วจากนั้นภาพก็ได้ย้อนกลับไปเมื่อ31 ปีก่อนเวสต์บลูซึ่งในตอนนั้นนะครับพวกชาวมังกรฟ้านี่ได้จัดทัวร์นาเมนต์ขออภัยที่ให้ล้อกันเสียนานบัดนี้เกมประลองฝีมือล่าเผ่าพันธุ์ชนพื้นเมืองที่จัดขึ้นทุกๆ3 ปีกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วโดยสถานที่ที่ถูกเลือกให้เป็นที่จัดงานคราวนี้คือแผ่นดินแห่งนี้ซึ่งเป็นอาณาจักรที่ไม่ได้อยู่ภายใต้รัฐบาลโลกก็อตวันเลย์ซึ่งในตอนนั้นนะครับได้มีเรือรบของกองทัพมาล้อมเกาะก็อตวันเลย์เอาไว้แล้วพากันจุดพลุเฉลิมฉลองเกาะแห่งนี้ที่หาญกล้าใช้คำว่าหุบเขาของเทพเจ้าอย่างน่าไม่อายเป็นดินแดนที่อุดมไปด้วยทรัพยากรล้ำค่ามหาศาลเราจะจัดเกมล่ามนุษย์ขึ้นที่นี่เหมือนกับทุกครั้งจากนั้นเกาะนี้จะตกเป็นสมบัติของรัฐบาลโลกส่วนราชาของอาณาจักรในก็อตวันเลย์เขานั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากกับความป่าเถื่อนของพวกชาวมังกรฟ้ามาทำตามอำเภอใจแบบนี้ได้ยังไงกันเล่าคิดจะฆ่าประชาชนแล้วบอกว่าเป็นเกมงั้นเหรอพวกแกมันบ้าไปแล้วที่นี่เป็นอาณาจักรของเรานะส่วนหญิงสาวคนหนึ่งเธอนั้นก็มีท่าทีตกใจพระราชาแล้วจังหวะเดียวกันนั่นเองจู่ๆพระราชานั้นก็ได้ถูกใครบางคนใช้ดาบนั้นเข้ามาฟันสังหารจนนอนแน่นิ่งไปส่วนพวกสาวๆจากเผ่ามังกรฟ้าพวกเธอนั้นก็พากันเข้ามากรีดกราดชายหนุ่มที่สังหารพระราชาไปโอ้รอก่อนสิครับเซนกาลิงมือไวไปหน่อยนะครับว้าฮ่าดูเหมือนท่านจะจัดการราชาของเมืองไปซะแล้วเซนกาลิงผู้เป็นตัวเต็งชนะเลิศคราวนี้ต้องเริ่มเกมด้วยคะแนนติดลบ 10,000 คะแนนครับซึ่งเขาคนนี้ก็คือภาคีอัศวินเทพเซนฟิกาแลนด์กาลิงแล้วจากนั้นกาลิงก็ได้พูดขึ้นต่อให้สักขนาดนี้นี่แหละดีแล้วซึ่งในตอนนี้นะครับพวกชาวเมืองถูกพวกชาวมังกรฟ้านั้นจับขังเอาไว้และผู้ที่จะรับบทเป็นกระต่ายสำหรับล่าในคราวนี้นอกจากชนพื้นเมืองแล้วเรายังเตรียมพวกทาสที่มีปัญหาและพวกนักโทษมาด้วยแล้วในขณะเดียวกันพวกรัฐบาลโลกก็ได้เข้ามารายงานให้กับแซตเทิลที่รายงานว่าจับตัวเด็กที่หนีไปได้แล้วครับเด็กเผ่าบัคคาเนียคนนั้นซึ่งสภาพของแซตเทิลในตอนนี้นะครับเขานั้นมีหน้าตาที่แทบจะไม่แตกต่างจากในปัจจุบันนี้เลยแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปในฝั่งของคุมะที่เขานั้นถูกกลุ่มคนเล่นงานและกำลังลากตัวกลับไปให้พวกชาวมังกรฟ้าการหนีออกมาได้นะไม่รู้หรือไงว่าพวกเรา10 คนต้องรับโทษร่วมกันทั้งกลุ่มถ้าแกหนีไปพวกเรามีหวังโดนฆ่ายกกลุ่มกันพอดีสิวะแล้วในขณะเดียวกันเองจู่ๆเสียงของใครบางคนนั้นก็ได้พูดขึ้นฮิฮ่าเย่ล็อกก่อนซินายเหรอเผ่าบัคคาเนียที่เป็นตัวเด็ดของเกมรอบนี้ตัวใหญ่จริงๆด้วยแฮะเห็นว่ามีสายเลือดเผ่าคนยักษ์อยู่ในตัวใช่ไหมซึ่งคนที่ปรากฏตัวออกมาก็คือทาสที่ชื่อว่าจินนี่แล้วก็ทาสที่ชื่อว่าเอ็มโพริโออีวานคอฟแล้วจินนี่ก็ได้หันไปพูดกับอีวานคอฟลูกพี่ฉันเองก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะซึ่งไม่ได้ยินพูดอย่างนั้นอีวานคอฟนั้นก็เลยพูดสวนกลับไปใหญ่แค่หน้านั่นน่ะซะที่ไหนเล่ายายบ้าพวกนายแต่ละคนนี่ก็ทำหน้าหมดอะไรตายอยากกันซะจริงแต่ฉันจะมีชีวิตรอดไปให้ได้แล้วพวกนายล่ะว่าไงครับผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1095 เรื่องราวหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะผมสุดท้ายนี้นะผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ